Predator เครื่องยนต์2สูบใหม่ล่าสุดจาก Tasawa Tech Lab Tasawa Predator 750cc มาพร้อมระบบกุญแจสตาร์ทไฟฟ้ากรองอากาศขนาดใหญ่ชนิดตลับแบบเดียวกับรถยนต์ถอดเป่าทำความสะอาดได้ง่าย Oil Cooler พัฒนามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ใช้งานเครื่องยนต์ได้นานถึง 2,000 ชั่วโมงกระเดื่องวาล์วคิดค้นโดย Tasawa Tech Lab เพื่อความทนทานและการตอบสนองที่ดีกว่า Predator ซีรีส์ที่ดีที่สุดของเครื่องยนต์ Tasawa พัฒนาวัสดุทุกชิ้นให้มีคุณภาพสูงสุดและรับประกันการใช้งานทุกชิ้นส่วน1 ปีเต็มไอเทมเด็ดที่ชาวเรือต้องมี